เรามาดูเฉลยการบ้านเมื่อคลิปที่แล้วนะครับในหน้าที่21ข้อที่29เปิดไปเลยนะครับคำตอบข้อนี้คือ 3x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ x บวก1ใครไม่เข้าใจถามครับต่อไปนะครับข้อที่30คำตอบข้อนี้ก็คือ 6x กำลัง3บวก x กำลัง2 x กำลัง1เนี่ยจะหมดไปเหลือลบ1นะครับดูให้ดีนะถ้าสอบพหุนามคูณด้วยพหุนามนะครับเลือกทำแนวนอนก็ได้นะมันจะประหยัดเวลามากกว่าแนวตั้งข้อ31ครับคำตอบคือ 27x กำลัง3ลบ 18x กำลัง2บวก 6x แล้วก็ลบ1ทำความเข้าใจนะครับต่อไปนะครับข้อที่32 9x กำลัง3 x กำลัง2เนี่ยมันจะหายไป x กำลัง2จะหายไปเพราะฉะนั้นข้อที่32เนี่ยมันจะกลายเป็น 9x กำลัง3บวก 14x ลบ 12ทำความเข้าใจนะครับนี่คือข้อ32ต่อไปนะครับอีก3ข้อ33ครับคำตอบข้อนี้คือ 8x กำลัง3ลบ 28x บวก 15ต่อไปนะครับอีก2ข้อ34ครับเหลือแค่2พจน์ครับ x กำลัง3บวก y กำลัง3และการบ้านข้อสุดท้ายครับคือ x กำลัง3ลบ y กำลัง3ข้อ35 x กำลัง3ลบ y กำลัง3ครับทำความเข้าใจนะทีนี้เรามาดูต่อเปิดหน้าที่22ครับน้องๆครับเท่านี้เนี่ยเขาจะให้พหุนามมาให้เราเขียนในรูปการคูณนะครับของเอกนามกับพหุนามนะให้นักเรียนเขียนรูปกันในรูปผลคูณคล้ายๆเป็นการแยกตัวประกอบครับถ้ามันคือจำนวนเนี่ยเราเขียนในรูปการคูณก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองเปิดหน้า22นะครับโอเคแต่ละข้อเนี่ยจะมี2คำตอบครับเพราะว่ามันมี2คำถามครับในหน้า22นะลองดูหน้าที่22ครับข้อ1คำตอบข้อนี้ก็คือ5คูณด้วย d บวก1 5คูณด้วย d บวก1คำตอบที่2ครับก็คือ5คูณด้วย d ลบ1 5คูณด้วย d ลบ1ทำความเข้าใจ2ข้อต่อไปนะครับข้อที่2น้องก็เขียนเลยครับ7คูณด้วย f บวก1 7คูณ1ได้7นะครับน้องแบบนี้เขาอาจจะเรียกว่าการดึงตัวร่วมก็ได้เรียกว่าการดึงตัวร่วมก็ได้7คูณ f ได้ 7f 7คูณ1ได้7ต่อไปนะครับดึง7ออกมาเหลือ f ลบ1ดึง7ออกมาเหลือ f ลบ1ข้อ2นะครับต่อไปข้อ3ดึง8ออกมาลองดูครับเก่งมากข้อ3นี้ดึง8ออกมาครับจะเหลือ p บวก q ดึง8ออกมาครับจะเหลือ p ลบ q นะครับถ้าเราใจแจงเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้เหมือนเดิมต่อไปข้อ4นะครับดึง10ออกมาก็จะเหลือ m บวก1ดึง10ออกมาเหลือ m ลบ1 m ลบ1
ใครไม่เข้าใจถามได้นะครับต่อไปข้อที่5ดึง x ออกมาครับผลแรกเนี่ยมันจะเหลืออะไรมันจะเหลือ r เก่งมากเหลือ r ดึง x ออกมาเหลือ r พจน์ที่2เหลือ1ต่อไปครับดึง x ออกมาเหลืออะไรครับ r ลบ1ใครไม่เข้าใจถามครับถามได้ข้อ6ถึงข้อ10ลองเขียนเลยเขียนให้เสร็จเร็วๆข้อ6ดึง13ออกมาเหลือ r บวก t ดึง13ออกมาเหลือ r ลบ t ใครไม่เข้าใจถามนะครับข้อ7ครับดึง15ออกมาครับน้องดึง15ออกมาพจน์แรกจะเหลือ k พจน์ที่2จะเหลือ a ครับทำความเข้าใจข้อ8ครับข้อ7คำตอบที่2ครับ15คูณ k ลบ a ข้อ8ดึง8ออกมาเหลือ j บวก4ดึง8ออกมาเหลือ j แล้วก็เหลือ4ส่วนคำตอบที่2ครับดึง8ออกมาเหลือ j ลบ4เหลือ j ลบ4ทำความเข้าใจข้อ9ครับดึง2มาครับเหลือ y บวก1ดึง2มาครับเหลือ y ลบ1ข้อ10ครับดึง s ออกมาเหลือ r บวก t และสุดท้ายครับดึง s ออกมาเหลือ r ลบ t น้องๆครับต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่2ใหญ่ให้น้องๆเนี่ยเขียนพหูนามนะในรูปการแยกตัวประกอบพหูนามการแยกตัวพหูนามเนี่ยแบบนี้ไงถ้าน้องเอาพหูนามมาคูณพหูนามหรือเอาเอกนามไปคูณพหูนามมันจะได้พหูนามออกมาแล้วน้องก็แยกโดยการเขียนในรูปการคูณนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบพหูนามสรุปแล้ว2ใหญ่ทำแบบเดิมเป๊ะเลยแต่โจทย์มันต้องวิเคราะห์มากขึ้นลองแยกดู2ใหญ่นะ2ใหญ่2ใหญ่1ย่อยดึง m ออกมาครับจะทำให้พจน์แรกเหลือ m พจน์ที่2เหลือ2นี่คือข้อ1ย่อยทันไหมต่อไปนะครับ2ย่อยดึง b ออกมาดึง b ออกมาจะทำให้พจน์แรกเหลือ b พจน์ที่2เหลือ5ครับเห็นไหมข้อ3ลองดูทำล่วงหน้าไปเลยนะครับมีถึงข้อ20นะครับแบบหัดที่9เนี่ยเราทำกันแล้วตอนนั้นที่เราข้ามมาเรียนเอกนามหัดด้วยเอกนามก่อนถามได้นะครับใครไม่เข้าใจข้อไหนต่อไปข้อ3นะครับดึง s ออกมาดึง s ออกมาทำให้พจน์แรกเนี่ยเหลือ s พจน์ที่2เนี่ยเหลือ10ครับต่อไปข้อที่4นะครับดึง x ออกมาทำให้พจน์แรกเหลือ x พจน์ที่2เหลือ100ต่อไปข้อ5นะครับดึงอะไรออกมา w ออกมาข้อ5ให้น้องดึง w ออกมาครับดึงออกมาเสร็จมันจะเหลือ8บวก w 8บวก w ข้อ6ครับดึง t ออกมาครับเหลือ4บวก t 4บวก t ข้อ6ใครไม่เข้าใจถามนะครับต่อไปข้อ7นะครับดึง d ออกมาดึง d ออกมาเหลือ12ลบ d
ข้อ8ดึง p ออกมาเหลือ9ลบ p 8ข้อนี้มีใครไม่เข้าใจบ้างครับต่อไปนะครับข้อ9ดึง2มาต้องระวังนิดนึงนะเลข6นี้มันคือ2คูณอะไร2คูณ3เพราะฉะนั้นพอเราดึง2มาเนี่ยไอ้พจน์ที่2เนี่ยต้องเหลือ3นะครับข้อที่9นะครับดึงเลข2มาพจน์แรกเหลือ x พจน์ที่2จะเหลือ3ต่อไปข้อที่10นะครับดึง3ออกมาพจน์แรกเหลืออะไร m พจน์ที่2เหลือ3ดีมาก10ข้อผ่านไป11ต่อมีถึงข้อ20นะครับเดี๋ยวทำถึงข้อ20 11ดึง7ออกมาเหลือ y ลบ3 y ลบ3โอเคไหม12ดึง15ออกมาเหลืออะไร k บวก1เก่งมาก13ล่ะดึง6ออกมาเหลืออะไรเหลือ c บวก5 14ล่ะดึง4ออกมาเหลือ y ลบ5 15ครับดึง3ออกมาดึง3ออกมาดึง3ออกมานะเพราะ18กับ3เนี่ยหรมคือ3บางคนสังเกตเห็นแล้วว่าตัวเลขที่ครูดึงออกมาเนี่ยมันคือหรมแต่บางคนนี่ยังสังเกตไม่เห็นทีนะครับมันคือหรมดึง3ออกมาเหลือ6บวก s ข้อ16ครับดึง5ออกมา25กับ5หรมคือ5ดึง5ออกมาเหลือ5ครับลบ t 4ข้อสุดท้ายข้อ17ดึง c ออกมาเหลือ c บวก5 18ครับดึงอะไรออกมาครับ p ออกมานะครับเหลือ p ลบ7ต่อไปข้อ19ครับดึง k ออกมาข้อ19ดึง k ออกมาครับเหลือ k ลบเศษ1ส่วน2ต่อไปข้อ20ครับดึงเศษ1ส่วน3ออกมานะดึงเศษ1ส่วน3ออกมาจะทำให้พจน์แรกเหลือ k พจน์ที่2เหลือเศษ1ส่วน2ครับ20ข้อนี้ใครไม่เข้าใจบ้างไม่มีเดี๋ยวคลิปหน้านะครับครูจะมาขึ้นเรื่องการหารพหุนามด้วยเอกนามแล้วต่อด้วยการหารพหุนามด้วยเอกนามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ